นสีนี้แล้วใครจะอดใจไหวล้อ S4 SF01 สี Candy Gold Forge เท้า6061 T6 แข็งแรงน้ำหนักเบาดีเทลคมเกร็บทุกซี่ขนาด 20x9 ET15 สเปคสาย SUV 4x4 ตัวจริงผมนี่แอบจินตนาการเลยนะถ้าไปอยู่บน Fortuner สีแดงหรือแทง300 ดำ บอกเลยโคตรมีคลาสแล้วรถคุณล่ะถ้าได้ล้อนี้จะจับคู่กับสีอะไรรุ่นไหนทิ้งไอเดียไว้ใต้คอมเมนต์ก็หน่อยผมอยากดูสนใจไปดูของจริงได้ที่ปธนพัฒน์2010สาขาชัยพฤกษ์ปากเกร็ดสาขารังสิตลำลูกกาคลอง4มีบริการพร้อมทีมผู้เชี่ยวชาญดูแลให้ครับ